The Spiffiest Giant in Town by Julia Donaldson. Pictures by Axel Scheffler. George was a giant, the scruffiest giant in town. He always wore the same pair of old brown sandals and the same old patch-up gown. George เป็นยักษ์และเป็นยักษ์ที่ไม่น่าดูที่สุดในเมืองเขามักจะสวมรองเท้าแตะคู่เก่าๆสีน้ำตาลและเสื้อคลุมเก่าๆที่ปุปะ I wish I wasn't the scruffiest giant in town, he said sadly. ฉันไม่อยากจะเป็นยักษ์ที่ไม่น่าดูที่สุดในเมืองเลยเขาพูดอย่างเสียใจ But one day George noticed a new shop. It was full of spiffy clothes. So he bought. แต่แล้ววันหนึ่งจอร์จพบร้านใหม่มันเต็มไปด้วยเสื้อผ้าเท่ๆดังนั้นเขาจึงซื้อ A spiffy shirt เสื้อเชิ้ตเท่ๆตัวหนึ่ง A spiffy pair of pants กางเกงสวยๆตัวหนึ่ง A spiffy belt เข็มขัดเจ๋งๆอันหนึ่ง A spiffy striped tie เนคไทลายทางสุดจ๊าบเส้นหนึ่ง Some spiffy socks with diamond on the side ถุงเท้าสวยๆที่มีลายข้าวหลามตัดข้างๆ and a pair of spiffy shiny shoes และรองเท้าเท่ๆคู่มันวาวอีกหนึ่งคู่ Now I'm the spiffiest giant in town, he said proudly. เอาล่ะตอนนี้ฉันเป็นยักษ์ที่เท่ที่สุดในเมืองแล้วเขาพูดด้วยความภูมิใจ George left his old clothes behind the shop. He was about to go home when he heard a sound.จอร์จทิ้งเสื้อผ้าชุดเก่าของเขาไว้หลังร้านขณะที่เขากำลังจะกลับบ้านเขาก็ได้ยินเสียง On the sidewalk stood the giraffe who was sniffing sad. What's the matter? asked George. ที่ข้างทางยีราฟตัวหนึ่งกำลังสะอึกสะอื้นด้วยความเสียใจเกิดอะไรขึ้นเหรอจอร์จถาม It's my neck, said the giraffe.It's so very long and so very cold. I wish I had a long, warm scarf. คอของฉันยีราฟพูดมันยาวมากและมันหนาวมากฉันอยากมีผ้าพันคอที่อุ่นๆและยาวๆ Cheer up, said George, and he took off his striped tie. It didn't match my socks anyway.He said as he wound it around and around the giraffe's neck. It made a wonderful scarf. อย่าเศร้าไปเลยจอร์จพูดและถอดเนคไทลายทางของเขาออกมันไม่ค่อยเข้ากับถุงเท้าของฉันอยู่แล้วเขาพูดขณะพันเนคไทวนรอบคอยีราฟมันกลายเป็นผ้าพันคอที่สวยมากทีเดียว Thank you, said the giraffe.ขอบคุณนะยีราฟพูด As George strode toward home, he sang to himself, My tie is scarf for a cold giraffe, but look at me up and down. I'm the spiffiest giant in town. ขณะที่จอร์จเดินกลับบ้านเขาร้องเพลงให้ตัวเองเนคไทของฉันให้ยีราฟขี้หนาวตัวนั้นแต่ดูฉันหัวจรดเท้าซิฉันเป็นยักษ์ที่เท่ที่สุดในเมืองGeorge came to the river. On a boat stood a goat who was bleating loudly. What's the matter? asked George. George เดินมาถึงแม่น้ำแพะตัวหนึ่งกำลังร้องไห้ค่ำครวญอยู่บนเรือเกิดอะไรขึ้นเหรอ George ถาม It's my sail, said the goat. It blew away in the storm. I wish I had a strong new sail for my boat.ใบเรือของฉันนะสิแพะพูดมันถูกพายุพัดไปฉันอยากมีใบเรือที่ไม่แข็งแรงให้เรือของฉัน Cheer up, said George as he took off his new white shirt. It kept coming untucked anyway, he said as he tied it to the mast of the goat's boat. It made a magnificent sail.อย่าเศร้าไปเลยจอร์จปลอบเขาถอดเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวใหม่ของเขาออกชายเสื้อมันชอบหลุดออกมาอยู่เรื่อยๆ
เขาพูดพลางผูกมันเข้ากับเสากระโดงเรือของแพะมันกลายเป็นใบเรือที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว Thank you said the goat ขอบคุณมากเลยนะแพะพูด George strode on singing to himself My tie is a scarf for a cold giraffe My shirt on a boat as a sail for a goat But look at me up and down I'm the spiffiest giant in town George เดินต่อไปเขาร้องเพลงให้ตัวเองเน็กไทของฉันให้ยีราฟที่หนาวตัวนั้นและเสื้อเชิ้ตใหม่ก็เป็นใบเรือให้แพ้แต่ดูฉันหัวจะหลดเท้าเซ่ฉันเป็นยักษ์ที่เท่ที่สุดในเมือง George came to a tiny ruined house. Beside the house stood a white mouse with lots of baby mice. They were all squeaking. What's the matter? asked George. George เดินมาถึงซากบ้านเล็กๆหลังหนึ่งมีหนูสีขาวตัวหนึ่งกับลูกๆมากมายที่ข้างๆกองบ้านนั้นพวกมันกำลังร้องจี๊ดๆเกิดอะไรขึ้นเหรอจอร์จถาม It's our house squeaked the mother mouse บ้านของพวกเราเพื่อนสิแม่หนูส่งเสียงจี๊ดๆบอก It burned down and now we have nowhere to live เกิดไฟไหม้ขึ้นแล้วตอนนี้พวกเราไม่มีที่อยู่แล้วล่ะ I wish we had a nice new houseฉันอยากจะมีบ้านหลังใหม่จริงๆ Cheer up said George as he took off one of his shiny shoes It was giving me blisters anyway he said as the mouse and her baby scrambled inside The shoe made a perfect home for them อย่าเศร้าไปเลยจอร์จพูดพร้อมกับถอดรองเท้าคู่เงาวับของเขาออกมันกัดเท้าของฉันอยู่แล้วเขาพูดขณะที่แม่หนูและลูกๆของเธอปีนเข้าไปข้างในรองเท้าข้างนั้นเป็นบ้านที่เหมาะมากสำหรับพวกมัน Thank you they squeaked ขอบคุณมากๆเลยพวกหนูส่งเสียงร้องจี๊ดๆ George had to hop along the road now but he didn't mind as he hopped he sang to himself My tie is a scarf for a cold giraffe my shirt's on a boat as a sail for a goat My shoe is a house for a little white mouse, but look at me up and down. I'm the spiffiest giant in town. ถึงตอนนี้จอร์จต้องเดินขยกขยเยกไปบนถนนแต่เขาไม่รู้สึกลำบากอะไรขณะที่เขากระโดดเขาก็ร้องเพลงให้ตัวเองไปด้วยเน็กไทของฉันให้ยีราฟขี้หนาวตัวนั้นและเสื้อเชิ้ตใหม่ก็เป็นใบเรือให้แพะส่วนรองเท้าคู่สวยกลายเป็นบ้านให้หนูตัวน้อยแต่ดูฉันหัวจะหลดเท้าซิฉันเป็นยักษ์ที่เท่ที่สุดในเมือง George came to a campsite. Beside a tent stood a fox who was crying. What's the matter? asked George. George มาถึงบริเวณที่กลางเต็นท์มีหมาจิ้งจอกกำลังยืนร้องไห้อยู่ข้างๆเต็นท์หลังหนึ่งเกิดอะไรขึ้นเหรอ George ถาม It's my sleeping bag, said the fox.I dropped it in a puddle. I wish I had a warm, dry sleeping bag. ถุงนอนของฉันน่ะสิหมาจิ้งจอกเล่าฉันทำมันตกลงไปในแอ่งน้ำฉันอยากจะได้ถุงนอนอุ่นๆและแห้ง Cheer up, said George as he took off one of his socks with diamond on the side. It was tickling my toes anyway, he said as the fox snuggled into it.It made a very fine sleeping bag. อย่าเศร้าไปเลยจอร์จพูดและถอดถุงเท้าที่มีลายข้าวหลามตัดออกมันจักรจีนิ้วเท้าของฉันอยู่แล้วแหละเขาพูดขณะที่หมาจิ้งจอกขดตัวเข้าไปข้างในมันเป็นถุงนอนที่ดีมากๆเลย Thank you said the fox ขอบคุณมากเลยนะหมาจิ้งจอกพูด George hopped on.Singing to himself, My tie is a scarf for a cold giraffe, my shirt's on a boat as a sail for a goat, my shoe is a house for a little white mouse, one of my socks is a bed for a fox, but look at me, up and down, I'm the spiffiest giant in town. จอร์จกระโดดต่อไปและร้องเพลงให้ตัวเองเน็กไทของฉันให้ยีราฟขี้หนาวตัวนั้นและเสื้อเชิ้ตใหม่ก็เป็นใบเรือให้แพะส่วนรองเท้าคู่สวยก็กลายเป็นบ้านให้หนูน้อยถุงเท้าข้างหนึ่ง
กางให้หมาจิ้งจอกข่มนอนแต่ดูฉันหัวจรดเท้าสิฉันเป็นยักษ์ที่เท่ที่สุดในเมือง George came to a big squishy bog. Beside the bog stood a dog who was howling. What's the matter? asked George. George เดินมาถึงหนองน้ำแฉะๆแห่งหนึ่งมีหมาตัวหนึ่งยืนหอนอยู่ข้างๆหนองน้ำนั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอ George ถาม It's this bog, said the dog. I need to get across, but I keep getting stuck in the mud. I wish there was a safe, dry path. ก็หนองน้ำนี่นะสิเจ้าหมาเริ่มเล่าฉันต้องเดินข้ามมันแต่ฉันมักจะติดอยู่ในโคลนฉันอยากจะมีทางที่เดินที่แห้งและปลอดภัย Cheer up, said George as he took off his spiffy new belt. It was squeezing my tummy in a way. He said as he laid it down over the bog. It made an excellent path. อย่าเศร้าไปเลยจอร์จพูดและถอดเข็มขัดเท่ๆเส้นไหมของเขาออกมันรัดพุงของฉันแน่นเกินไปอยู่แล้วล่ะเขาพูดขณะวางมันลงเหนือหนองน้ำนั้นมันเป็นทางเดินที่ยอดเยี่ยมทีเดียว Thank you said the dog ขอบคุณมากเลยเจ้าหมาพูด The wind started to blow but George didn't mind he hopped on singing to himself My tie is a scarf for a cold giraffe My shirt's on a boat as a sail for a goat My shoes is a house for a little white mouse One of my socks is a bed for a fox. My belt held a dog who was crossing a bog. But ลมเริ่มพัดแรงขึ้นแต่จอร์จไม่รู้สึกอะไรเขายังคงกระโดดต่อไปและร้องเพลงให้ตัวเองเน็กไทของฉันให้ยีราฟขี้หนาวตัวนั้นและเสื้อเชิ้ตใหม่ก็เป็นใบเรือให้แท้ส่วนรองเท้าคู่สวยก็กลายเป็นบ้านของหนูตัวน้อยถุงเท้าข้างหนึ่งข้างกางให้หมาจิ้งจอกข่มนอนและเข็มขัดเส้นใหม่ให้หมาน้อยเดินข้ามพ้นไปแต่ My pants are falling down I'm the coldest giant in town กางเกงของฉันหลวมหลุดฉันเป็นยักษ์ที่หนาวที่สุดในเมือง Suddenly George felt sad and shivery and not at all spiffy He stood on one foot and thought I'll have to go back to the shop and buy some more clothes, he decided. He turned around and hopped all the way back to the shop. ทันใดนั้นจอร์จรู้สึกเสียใจและตัวสั่นระลิกและไม่มีความเท่หลงเหลืออยู่เลยเขายืนอยู่บนเท้าข้างหนึ่งและคิดฉันต้องกลับไปที่ร้านและซื้อเสื้อผ้าอีกเขาตัดสินใจเขากลับหลังหันและกระโดดขยโยกขยเยกกลับไปที่ร้านขายเสื้อผ้า But when he got there, it was closed. Oh no! cried George. He sank down onto the sidewalk, and a tear ran down his nose. He felt as sad as all the animals he had met on his way home. Then, out of the corner of his eye, he saw a bag with something familiar poking out of the top.George took a closer look. แต่ทว่าเมื่อเขาไปถึงร้านก็ปิดเสียแล้วไม่นะจอร์จร้องเขานั่งจอมอยู่หน้าร้านและน้ำตาไหลอาบแก้มเขารู้สึกเศร้าเสียใจเหมือนกับพวกสัตว์ที่เขาพบเจอตลอดทางกลับบ้านและแล้วเขาก็เหลือบไปเห็นถุงใส่บางสิ่งบางอย่างคุ้นตาจอร์จเข้าไปดูใกล้ๆMy gown! he yelled. My dear old gown and sandals. George put them on. They felt wonderfully comfortable. I'm the coziest giant in town, he cried, and he danced back home along the road. เสื้อคลุมของฉันเขาร้องตะโกนเสื้อคลุมตัวเก่าและรองเท้าที่ฉันรักจอร์จหยิบมันขึ้นมาสวมใส่มันช่างให้ความรู้สึกสบายจริงๆฉันเป็นยักษ์ที่อบอุ่นที่สุดในเมืองเขาร้องและเต้นไปตลอดทางกลับบ้าน Outside his front door stood all the animals he had helped. They were carrying an enormous present.
เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ที่เขาได้ช่วยไว้พากันยืนรออยู่ที่หน้าประตูบ้านของเขาพวกมันเอาของขวัญกล่องใหญ่มาด้วย Come on, George, they said. Open it. George untied the ribbon. Inside was a beautiful gold paper crown and a card. เอาเลยจอร์จพวกสัตว์บอกเปิดเลยจอร์จแกะริบบิ้นออกในนั้นมีมงกุฎทองที่ทำจากกระดาษและการ์ดใบหนึ่ง Look inside the card, George, said the animals. George put the crown on his head and opened the card. อ่านข้างในการ์ดจอร์จพวกสัตว์ร้องบอกจอร์จสวมมงกุฎไว้บนศีรษะแล้วเปิดการ์ดอ่าน Inside, it said.You gave your stuff to a cold giraffe. Your shirt's on a boat as a sail for a goat. Your shoe is a house for a little white mouse. One of your socks is a bed for a fox. Your belt tells a dog who is crossing a bog. So here is a very fine crown to go with the sandals and gown of the kindest giant in town. ในการ์ดมีข้อความว่าเธอได้ให้ผ้าพันคอให้แก่ยีราฟขี้หนาวเสื้อเชิ้ตของเธอก็ไปเป็นใบเรือให้กับแพะรองเท้าของเธอกลายเป็นบ้านให้พวกหนูตัวเล็กๆถุงเท้าข้างหนึ่งของเธอเป็นที่นอนอุ่นให้หมาจิ้งจอกเข็มขัดของเธอได้ช่วยให้หมาเดินข้ามหนองน้ำได้ดังนั้นนี่คือมงกุฎแสนงามซึ่งเหมาะกับรองเท้าแตะและเสื้อคลุมของยักษ์ที่ใจดีที่สุดในเมือง The end จบแล้วครับ